สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะครับพบกับครูก๊อฟคณิตออนไลน์เช่นเคยครับคลิปนี้ครูก๊อฟมาเฉลยข้อสอบ9วิชาสามัญปี2564นะครับ9วิชาสามัญ1นะครับซึ่งเป็นข้อที่16ข้อนี้เป็นเรื่องเมทริกซ์นะครับปกติเนี่ยเมทริกซ์เนี่ยเขาจะออกข้อสอบโดยการทดสอบว่าการบวกลบคูณเมทริกการหาอินเวอร์สใช่ไหมครับแต่สำหรับข้อนี้นะฮะออกเรื่องเดียวหัวข้อเดียวแต่ต้องจำเยอะนะฮะเน้นความจำโดยเฉพาะเลยก็คือเรื่องสมบัติของ determinant ล้วนๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยนะข้อ16นะครับน้องๆเขาบอกว่าให้เมทริกซ์ A เนี่ยนะครับเป็นแบบเนี้ยสมาชิก9ตัวและ B ก็มีสมาชิก9ตัวและ C ก็มีสมาชิก9ตัวนะครับคำถามคือกขอคถูกกี่ข้อผิดกี่ข้อไหนถูกนะครับก็ก่อนอื่นน้องๆต้องสังเกตสมาชิกของเมทริกซ์ก่อนนะเราดูที่เมทริกซ์ A นะครับเมทริกซ์ A เนี่ยไม่มีอะไรก็คือให้สมาชิก9ตัวเนี่ยแถวที่1เป็น A1 A2 A3 นะเวลาอ่านแถวเราอ่านแนวนอนใช่ไหมแนวนี้เราเรียกว่าแถวใช่ไหมครับก็จะมี3แถวส่วนแนวตั้งเราจะเรียกว่าหลักใช่ไหมครับเป็นแถวกับหลักก็แถวที่1ก็จะเป็น A1 A2 A3 แถวที่2เป็น B1 B2 B3 แล้วก็แถวที่3เป็น C1 C2 C3 เมทริก A เป็นเมทริกปกติที่สุดและในนี้นะครับลองดูนะต่อมาเรามาสังเกตเมทริก B กันสังเกตว่าเขาใช้สมาชิกเหมือนกับเมทริก A เลยเห็นไหมมี A B C เหมือนกันแต่มีการสลับนะฮะมีการสลับยังไงครับเมทริก B เนี่ยมันเกิดจากเมทริก A ที่สลับแถว1กับแถว2เห็นไหมมันมีการสลับแถว1กับแถว2นะอันนี้จุดสังเกตที่1และอีกจุดสังเกตหนึ่งก็คือแถวที่3เนี่ยไม่ได้สลับแต่มีเลข3คูณเข้าไปเห็นไหมครับมีเลข3คูณเข้าไปทั้งแถวเลยนะฮะมันจะทำให้คุณสมบัติของเดทเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งตอนนี้สังเกตก่อนต่อมานะครับเมทริก C เนี่ยมีลักษณะแปลกๆยังไงบ้างครับแถวที่1เหมือนเดิมนะเทียบกับ A นะแถวที่1เหมือนเดิมแถวที่2กลายเป็น0แต่เดี๋ยวก่อนแถวที่2ไม่ใช่ B ครับเพราะอะไรเพราะ B เนี่ยโดนย้ายไปอยู่แถวล่างเห็นไหม B1 B2 B3 แล้วยังคูณ3เข้าไปนะครับแสดงว่าแถวที่เป็น0เนี่ยอาจจะเป็น C ก็ได้นะครับไม่รู้นะไม่รู้แต่ที่แน่ๆเนี่ยทั้งแถวเนี้ยมันเป็น0หมดเลยเห็นไหมครับทั้งแถวนี้เป็น0หมดเลยซึ่งนี่คือข้อดีมากๆสำหรับเรานะเป็นข้อดีมากๆดียังไงเดี๋ยวมาว่ากันก่อนอื่นเรามาดูคำถามนะครับกอไก่เขาถามว่าเดท B เนี่ยเท่ากับ3คูณกับเดท A ใช่หรือไม่ใช่นะครับเดท B เท่ากับ3เท่าของเดท A ใช่หรือไม่เดี๋ยวครูก๊อฟทำอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าน้องๆจำคุณสมบัติได้น้องจะตอบข้อนี้ได้ทันทีและผ่านได้เร็วมากคำถามคือน้องๆจำคุณสมบัติได้หรือเปล่านะเวลาสอบเนี่ยคุณสมบัติเดทมันจะมีอยู่9ข้อบวก2ทฤษฎีนะฮะ9ข้อกับ2ทฤษฎียังไม่รวมการดำเนินการเชิงแถวที่เราจะต้องเรียนรู้อีกนะดังนั้นข้อนี้เนี่ยถ้าจำไม่ได้ไม่หมด9ข้อแต่บังเอิญไปจำตรงกับคำถามก็โป๊ะเช๊ะได้คำตอบง่ายครับมาดูก่อนเมทริก A อยู่กับที่นะเมทริก A อยู่กับที่นะฮะถ้าหาเดทมันก็จะได้เดท A นี่แหละก็ปล่อยไว้ส่วนเมทริก B เนี่ยมีการสลับแถว1แถว2และคูณ3เข้าไปดังนั้นนะเดี๋ยวครูก๊อฟยกตัวอย่างนะฮะยกตัวอย่างอันนี้ครูก๊อฟสร้างเมทริก A ขึ้นมาอันหนึ่งนะฮะไอ้เจ้าข้อความที่อยู่ในกขอคอเนี่ยนะในกขอคอถ้ามันถูกมันจะต้องถูกไม่ว่า A จะเป็นใครใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่าครูก๊อฟยกตัวอย่าง A ขึ้นมาอันหนึ่งแล้วมันพิสูจน์ออกมาแล้วกอไก่มันผิดแม้แต่1เมทริกก็ถือว่ากอไก่ไม่จริงละโอเคไหมสรุปก็คือข้อนี้ครูก๊อฟใช้วิธีการยกตัวอย่างแล้วเดี๋ยวตอนท้ายครูก๊อฟจะมาสรุปคุณสมบัติให้ฟังนะครับค่อยๆดูไปนะสมมุติว่าครูก๊อฟให้นะฮะให้เมทริก A เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้นะแต่นี้ครูก๊อฟก็สร้างเมทริก B อีกอันหนึ่งเมทริก B ของครูก๊อฟจะเป็นยังไงครับเมทริก B เนี่ยมันก็จะได้จากเมทริก A ทำยังไงนะสลับแถว1กับแถว2โอเคไหมฮะอันนี้ครูก๊อฟให้ A เป็น0 1 2ลบ1 0 3แล้วก็ลบ2 0 1
จากนั้นครูก็สร้างเมทริก B สลับนะเอาแถว2ขึ้นมานะครับเอาแถว2ขึ้นมาลบ1มาอยู่ข้างบน0มาอยู่ข้างบน3มาอยู่ข้างบนแล้วก็เอาแถว1ลงมาคือ0 1 2อันนี้ครูครับสมมุติตัวเลขขึ้นมาเองเลยนะสมมุติขึ้นมาแบบลอยๆแต่ครูครับให้มี0เยอะนิดนึงนะฮะ0เยอะหน่อยจะได้ง่ายๆหน่อยต่อมามีลบ2นะครับลบ2เนี่ยของ A แต่ว่า B เนี่ยเขาเอา3ไปคูณเพราะฉะนั้นครูก็เอา3คูณที่ลบ2ด้วยนะครับแสดงว่าตรงนี้จะเป็นลบ6เอา3คูณตำแหน่งที่2คือ0ก็จะได้0เอา3คูณ1ก็จะได้3ทันไหมนะครับอันนี้ก็คือ A กับ B นะครูก๊อฟสร้างเสร็จแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะครูก๊อฟสร้างเมทริกซ์ C ไปด้วยเลยนะครูก๊อฟสร้างเมทริกซ์ C ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะได้เช็คทีเดียวเมทริกซ์ C เขาบอกว่า A 1 2 3เนี่ยเหมือนเดิมนะถ้าเทียบกับเมทริกซ์ A เนี่ยยก1 2 3มาเหมือนเดิมเนี่ยก็คืออะไรฮะ0 1 2แล้วก็แถว2กลายเป็น0 0 0แล้วก็แถว3คือ 3B1 ยังไงฮะ 3B1 แปลว่าให้เอา3ไปคูณแถวที่2ของ A นะคูณนะ3คูณลบ1ได้ลบ3 3คูณ0ได้0 3คูณ3เป็น9อันนี้คือเมทริกซ์ C โอเคไหมฮะหาไว้เลยเดี๋ยวจะได้ทำทีเดียวกขอคอนะครับมาดูข้อกอไก่กันข้อกอไก่เขาสรุปเด B กับเด A นะเรามาดูซิว่าเด B กับเด A เป็นยังไงจำได้ไหมครับการหาเด ของ A นะถ้าหาแบบเร็วๆหาแบบเร็วๆก็คือคูณทะแยงใช่ไหมหาเร็วๆนะคูณทะแยงยังไงครับก็0คูณ0คูณ1คูณลงก่อนนะ0คูณ0คูณ1มันจะได้0ใช่ไหมฮะ1คูณ3แล้วคูณลบ2ก็จะเป็นลบ6อันนี้ครูก็ไม่ได้ยกมาตั้ง2หลักทันไหมฮะคูณแบบนี้เป็นไหมคือคูณทะแยงลงนะฮะคูณทะแยงลงก่อนก็คือคูณอย่างนี้นะครับได้0คูณอย่างนี้มันก็จะเจอกับลบ2ถูกไหมก็จะเป็นลบ6ทันไหมครูก็ไม่ได้ตั้ง2หลักนะคูณเลย0 0 1ได้0 1 3ลบ2ได้ลบ6นะครับลบ6อีกตัวหนึ่ง2คูณลบ1คูณ0นะครับก็จะได้0นี่คือคูณลงกันไหมสรุปคูณลงได้ลบ6ครับลบกับคูณขึ้นคือลบ2 0 2ซึ่งได้0ใช่ไหมตัวนี้ได้0นะครับตัวนี้อีก0 3 0นะครับคูณกันก็จะได้0อีกนะแล้วก็1คูณลบ1คูณลบ2ก็จะได้ลบ1นะฮะอันนี้เป็นลบ1เสร็จแล้วนะเมทริกที่บอกว่าคูณลงลบคูณขึ้นนะครับก็คือคูณแบบนี้ได้เท่าไหร่ครับหาอย่างนี้นะลบ6แล้วก็บวก1ก็จะได้ลบ5นะครับลองไปคิดเลขดูนะตัวนี้ได้ลบ5นะครับใช้เวลาเยอะนิดนึงครับเพราะครูก๊อฟอยากให้เห็นภาพแล้วจบไปเลยในข้อเดียวต่อมาครูก๊อฟลองหาเดด B บ้างนะฮะเดด B นะใครคิดไม่ทันเมื่อกี้ลองมาดูพร้อมกันอีกทีหนึ่งเดด B ก็คือคูณลงทะแยงก่อนนะซ้ายบนลงขวาล่างลบ1 1 3ได้ลบ3ถูกไหมตัวที่2ครับ0 2ลบ6นะครับก็จะได้0ตัวที่3คือ3 0 0ก็จะได้0ทีนี้ลบกับคูณขึ้นคือลบ6คูณ1คูณ3ได้ลบ18ทันไหมแล้วก็0 2ลบ1ก็จะได้0นะฮะแล้วก็3คูณ0คูณ0ก็จะได้0โอเคมันได้เท่าไหร่ฮะตัวข้างหลังเนี่ยลบคูณลบเป็น18ลบ3มันได้15ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดด B กับเดด A มีความสัมพันธ์กันยังไงฮะสิ่งที่เขาบอกมันจริงไหมนี่ครับเดด B คือ3คูณเดด A ใช่หรือเปล่าถ้าเราเอา3คูณเดด A มันต้องได้ลบ15สิใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครูครับทำให้ดูแล้วนะว่ามันมีเมทริกอันเนี้ยอันหนึ่งที่เดด B เนี่ยนะไม่เท่ากับ3เดด A นะครับไม่เท่านะฮะแสดงว่าข้อกอไก่ผิดโอเคไหมฮะข้อกอไก่ผิดนะข้อกอผิด
ทันไหมครับเวลาน้องๆอยู่ในห้องสอบอาจจะไม่ต้องยกตัวอย่างนี้ก็ได้ถ้าน้องๆจำคุณสมบัติได้โอเคนะครับนี่คือข้อกอไก่ได้ละข้อ1นะต่อมาข้อขอไข่นะครับเขาถามว่าเอาเมตริก A คูณเมตริก C แล้วได้0จริงหรือเปล่าข้อนี้เมตริก A คูณเมตริก C แล้วได้0จริงหรือเปล่าข้อนี้นะฮะครูก๊อฟจะไม่ใช้วิธีแบบข้อ A แล้วเพราะเดี๋ยวมันจะใช้เวลาเยอะนั่นคือเราต้องเอาเมตริก A กับ C มาคูณกันคูณเสร็จปั๊บเราก็หา determinant ว่าได้0ไหมนะฮะงั้นเดี๋ยวครูก๊อฟทำให้ดูดีกว่านะบางคนบอกลืมไปแล้วว่าคูณยังไงนะครูก๊อฟทำนะฮะใครที่ขี้เกียจดูก็สกิปไปข้ามๆเร็วๆนะครับไปดูคำตอบเลยก็ได้งั้นเดี๋ยวครูก๊อฟทำข้อขอไข่นิดนึงนะข้อขอไข่เมื่อกี้กอไก่นี่คือกอไก่นี่คือขอไข่ข้อขอไข่เนี่ยเราจะต้องหาเมตริก A คูณเมตริก C ก่อนนะฮะคูณยังไง A มันคือ0 1 2แล้วก็ลบ1 0 3แล้วก็ลบ2 0 1นะฮะคูณกับเมตริก C ห้ามสลับนะ A อยู่ข้างหน้า C อยู่ข้างหลังนะครับ C คือ0 1 2แล้วก็0 0 0แล้วก็ลบ3 0 9นะฮะก่อนอื่นเราคูณก่อนนะ3คูณ3เนาะมิติตัวนี้คือ3คูณ3ตัวนี้มิติตัวนี้คือ3คูณ3เราจะต้องเช็คก่อนว่าตรงนี้มันตรงกันไหม3เหมือนกันไหม3เหมือนกันคูณได้เท่าไหร่คูณได้คู่นอกได้3คูณ3เหมือนกันโอเคนะฮะวิธีการคูณทำยังไงนะฮะวิธีการคูณก็คือเอาแถวที่1ไปคูณกับหลักที่1จับตั้งขึ้นมาจำได้ไหม0เจอ0 1เจอ0 2เจอลบ3แล้วรวมกันได้ลบ6ตัวนี้ได้ลบ6นะจากนั้นเอาแถวที่1ไปไล่คูณหลักที่2นะคูณหลักที่2ก็คืออะไร0เจอ1 1เจอ0 2เจอ0หายหมดได้0บวกกันคูณเสร็จแล้วบวกกันแถวที่1คูณกับหลักที่3นะครับ0คูณ2 1คูณ0 2คูณ9ได้18นะครับคูณและ3ตัวแถวแรกใช้หมดแล้วอันนี้ใช้หมดแล้วนะครับพอมาแถวที่2ก็เอาแถวที่2ไปคูณหลักที่1บ้างลบ1คูณ0 0คูณ0 3คูณลบ3 3คูณลบ3ได้ลบ9นะครับนอกนั้นบวก0บวก0ได้หมดอีกทีนึงเอาแถว2ไปคูณกับหลักที่2นะแถว2หลัก2ก็เป็นอะไรครับลบ1คูณ1ได้ลบ1 0คูณ0 3คูณ0ตรงนี้ได้ลบ1ครับลองไปทดในกระดาษดูนะฮะถัดมาเอาแถวที่2เนี่ยไปคูณกับหลักที่3ก็คือลบ1คูณ2นะลบ1คูณ2ก็ได้ลบ2 0คูณ0 3คูณ9 27 27ลบ2เหลือ25คิดเลขทันไหมสุดท้ายเอาแถวที่3คูณหลักที่1เนาะลบ2คูณ0ได้0 0คูณ0ได้0 1คูณลบ3ได้ลบ3นะฮะตัวนี้นะแถวที่3คูณหลักที่2ครับตัวนี้นะฮะลบ2เจอ1ได้ลบ2นอกนั้น0 0ก็เป็นลบ2แถวที่3เจอหลักที่3ครับลบ2คูณลบ2ได้ลบ4นะครับ0คูณ0ได้0 1คูณ9ได้5ไม่ใช่1คูณ9ได้9ลบ4เหลือ5อันนี้มันจะยากนะให้ดูก่อนว่าเราจะเห็นความยุ่งยากของมันนะเสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยน้องๆลองมาคูณหา determinant หรือ det นะฮะ det ของ AC นี่นะก็คือเอาเมตริกสุดท้ายเนี่ยมาคูณลงเนาะคูณลงยังไงนะลบ6ลบ1คูณ5ได้30ใช่ไหมครับอันนี้ได้30จากนั้น0คูณ25คูณลบ3ก็ได้0นะครับบวก0นะแล้วก็18คูณกับ18ใช่ไหม9 2 18คูณ18ได้เท่าไหร่ฮะทดไหม18คูณ18 64ใช่ไหมฮะ818เป็น14แล้วก็81ได้4 3 2 4ถูกต้องก็เป็นตัวที่3เป็นบวก3 2 4ป่ะเพราะว่าลบ9คูณลบ2มันได้บวกนะฮะอันนี้คือคูณลงนะลบคูณขึ้นคือยังไงฮะลบ3คูณลบ1ได้บวกนะครับ3ไปคูณ18 30กับ24ได้54นะครับแล้วก็ลบ2คูณ25คูณ
ทันไหม25คูณ2ได้50 50คูณ6นะฮะก็ได้300แล้วก็5คูณ0ครับลองหาออกมาดูนะทางก้อนแรกเนี่ยมันจะได้354ทางก้อนหลังมันก็จะได้354มันก็จะเท่ากับ0แสดงว่าขอไข่ถูกไหมเราทำตามขั้นตอนเลยนะฮะทำตามขั้นตอนเลยปรากฏว่าข้อขอไข่ได้0จริงๆข้อขอไข่ถูกนะฮะโอเคนะแน่นอนว่าถ้าไปทำของจริงน้องๆใช้วิธีการแบบนี้ไม่รอดหรอกแต่เดี๋ยวไปดูทฤษฎีตอนจบนะฮะคอควายนะครับคอควายให้เอา det a บวก c เนี่ยลองมาพิจารณาว่ามันเท่ากับ det a บวก det c ไหมนะครับแสดงว่าน้องๆต้องหา det a กับ det c แต่ det a เราหาแล้วเห็นไหม det a คือ-5เราหาไว้แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหา det c det c หาไงฮะอันนี้มาดูคอควายนะคอควายเขียนข้างล่างนี้นะครับเราต้องหา2อย่างนะฮะ2อย่างแรกคืออะไรฮะอย่างแรกเราจะต้องหา det c ก่อนนะ det c หายังไงครับไปดูเมตริก c นะเมตริก c นะก็คูณลงก่อนเลย009ได้0ใช่ปะ009ก็ได้อันนี้ครูก๊อฟยกมานะฮะยกเมตริก c มานี่เลยมามันอาจจะยาวหน่อยนะแต่เดี๋ยวตอนจบสรุปให้ฟังนะครับตอนนี้ดูไปก่อนนะถือว่าเป็นการทบทวนด้วยละกันใจเย็นๆทีนี้เราหา det c ก่อนนะครับ det c หาอย่างไรก็คูณลง009ได้0ครับ10ลบ3ได้0ครับ200ได้0ครับนี่คือคูณลง0หมดเลยคูณขึ้นครับลบ3คูณ0คูณ2ได้0ครับ000ได้0ครับ910ได้0ครับสรุปว่า det c เป็น0นะฮะตัวนี้ det c เท่ากับ0 det c เท่ากับ0นี่ดีนะดีกับเรานะฮะอันนี้เก็บไว้นะโอเคทีนี้เขาต้องการพิสูจน์ว่า det a บวก c กับ det a บวก det c เท่ากันไหมน้องๆก็เอา det a บวก det c มานี่นะฮะ det a คือเท่าไหร่ det a บวก det c det a มันคือ-5 det c มันคือ0คำตอบมันคือ-5แต่ถ้าเราจะหา det a บวก c เนี่ยน้องๆจะต้องหา a กับ c รวมกันแบบธรรมดาก่อนเมตริก a เมตริก a คือตัวนี้จะต้องเอามาบวกกับเมตริก c นะฮะตัวนี้นะมาเอามาไว้ใกล้ๆเมตริก c ตรงนี้นะฮะมันดูเละๆอ่ะผมก็ไปยกมาก็เละอยู่ดีเนาะไม่เป็นไรเล็งเอาแล้วกันนะคือเมตริก a กับเมตริก c เนี่ยจับบวกกันนะครับ a มันคือ012นะครูครับเขียนตรงนี้ก็ได้ใจเย็นๆนะฮะนี่ครูครับเขียนเร็วอยากให้น้องๆได้ดูเร็วๆแต่ว่าครูครับก็ต้องใจเย็นๆเหมือนกัน0 1 2แล้วอะไรครับ-103-201นี่คือ a นะนี่คือ a นะฮะเสร็จแล้วเราเอา c กับ a บวกกันเนาะตำแหน่งตรงกันบวกกัน0บวก0ครับ1บวก1ครับ2บวก2ครับแล้วก็0กับ-1 0กับ0 0กับ3-2 -3เป็น-5แล้วก็0บวก0 1บวก9เป็น10นี่คือ a บวก c แล้วน้องๆก็หา det ของ a บวก c ที่ครูก๊อฟทำเร็วๆไม่ใช่เลยหรอกครับเวลาสอบไม่ได้ให้น้องๆทำวิธีนี้นะครับอันนี้ทำให้ดูเป็นการทบทวนว่าบางคนเนี่ยอาจจะใกล้สอบแล้วลืมวิธีการบวกวิธีการคูณด้วยก็เลยทวนไปในตัวนะมาดูกันครับการหาdetข้อนี้คูณลง0 0 10ได้0นะได้0 2คูณ3คูณ5นะครับ2คูณ3ได้6 6คูณ5ได้-30 4คูณ0คูณ-1ได้0นี่คือคูณลงคูณขึ้นครับ504ก็ได้0นะครับ030ก็ได้0นะครับ10คูณ2ได้20 20คูณ-1ได้-20ถูกไหมฮะเห็นไหม20คูณ2คูณ-1คูณขึ้นนะได้-20
หักลบกันออกมาได้เท่าไหร่ฮะลบ30บวก20เท่ากับลบ10นะฮะตัวเนี้ยเท่ากับลบ10ตัวนี้กับตัวนี้ไม่เท่ากันเห็นไหมมันมีความไม่เท่านะฮะแสดงว่าข้อขอควายผิดนะสรุปว่าข้อขอควายผิดนะครับก็เลยบอกว่าขอไข่ถูกข้อเดียวคือตอบช้อยที่1ถ้าเราจำคุณสมบัติของ determinant ไม่ได้นี่คือสิ่งที่น้องๆต้องทำนะฮะทรมานเหลือเกินทันไหมยกตัวอย่างขึ้นมาอันหนึ่งแล้วก็อ้างอิงจากตัวเนี้ยทำให้ครบทุกข้อทรมานต่อจากนี้เรามาดูสิ่งที่เราต้องจำนะครับเนื่องจากว่าสมบัติของ determinant มีหลายข้อพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับครูครับเอามาไว้ทางเมื่อกี้เนี่ยนะฮะก็คือตัวเนี้ยคือสมบัติของ determinant ที่เอามาให้ดูนะเอามาให้ดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ให้ดูใกล้ๆมาดูนะครับดูทีละข้อเลยฮะแต่ไม่ได้ดูทุกข้อครับน้องๆครับเวลากอไก่เนี่ยเขาถามว่า det b เป็น3 det a น้องมาดูในรูปนี้คืออะไรฮะรูปนี้คือคุณสมบัติของ determinant ที่ครูก๊อฟไปตัดมาจากหนังสือเรียนหนังสือกระทรวงนะฮะหลักสูตรเก่าด้วยเล่มนี้นะฮะบางคนมองไม่เห็นก็ได้หลักสูตรเก่าเนี่ยแหละแต่ว่ามันมีเรื่องคุณสมบัติของ determinant อยู่ในนี้ 8-9 ข้อครูก๊อฟตัดมาก่อนเอามาให้ดูข้อที่ครูก๊อฟบอกเท่านั้นครับข้ออื่นไม่ต้องดูอย่างเช่นข้อ3ฮะข้อ3ครับน้องเขาบอกว่าถ้า A มีสมาชิกแถวใดแถว1หรือหลักใดหลัก1เป็น0ทุกตัวdet A จะเท่ากับ0ทันทีมันไม่ต้องคำนวณนะฮะdet A จะเท่ากับ0ทันทีเห็นไหมถ้าแถวใดแถว1หรือหลักใดหลัก1เป็น0เนี่ยdet A เท่ากับ0ทันทีดังนั้นในข้อขอไข่เนี่ยนะฮะdet ของตัว C เนี่ยเห็นไหมเห็นเมทริกซ์ C ไหมเมทริกซ์ C เนี่ยมันมีแถวหนึ่งเป็น0เห็นไหมฮะแสดงว่าเราจะรู้ทันทีว่า det C นั้นเป็น0ครับเห็นไหมฮะไม่ต้องยกตัวอย่างไม่ต้องคำนวณเพราะฉะนั้น det C คือ0เนี่ยได้จากคุณสมบัติเนี่ยสรุปได้แล้ว1อันเลยต่อมาดูนะฮะยังไม่จบนะครับของดีในนี้ยังมีอยู่ขั้นต่อมาครับครูก๊อฟจะกระโดดลงมาดูทฤษฎีตัวนี้นะถ้าเรามีเมทริกซ์2ตัวเนี่ยคูณกันปกติเมื่อกี้ครูก๊อฟจะต้องเอาเมทริกซ์2ตัวคูณกันแล้วค่อยหาdetใช่ไหมเขาบอกว่าเราสามารถกระจายdetเข้าไปที่ A แล้วก็ B หาdetของ A ทีหนึ่งหาdetของ B ทีหนึ่งแล้วเอาผลของdetมาคูณกันมีค่าเทียบเท่ากับคูณเมทริกแล้วค่อยหาdetนั่นแสดงว่าถ้าเรารู้det 2ตัวนี้เราจับคูณกันก็จะเท่ากับ det AB หรือง่ายๆเลยเราใช้สูตรนี้ในการเปลี่ยนรูปผลคูณเป็นdet ของผลคูณเป็นผลคูณของdetนะทำให้เราสามารถวิเคราะห์ข้อขอไข่ได้เร็วขึ้นน้องๆมาดูครับเนี่ยdet A คูณ C มันก็จะมีค่าเท่ากับอะไรฮะมันจะมีค่าเท่ากับdet A คูณกับdet C จำได้ไหมเมื่อกี้2เมทริกแยกกันแต่ det C เราคือ0ไงที่เราหาไว้ข้างบนเนี่ยซ้ายมือเนี่ยมันเป็น0เพราะฉะนั้น0คูณอะไรก็ได้0ข้อนี้เขาบอกว่าได้0ซึ่งถูกโดยไม่ต้องคิดเลขเห็นไหมว่ามันเร็วมากฉะนั้นครูก๊อฟได้แล้วว่าข้อขอไข่ถูกจากคุณสมบัติแค่2ข้อเอามาวิเคราะห์ข้อขอไข่นะฮะทันนะนี่คือการใช้คุณสมบัติของdetต่อมาจากทฤษฎีอันล่างเนี่ยที่บอกว่าdet AB เท่ากับdet A คูณdet B ตัวนี้นะครับน้องจะเห็นว่าเราจะใช้คุณสมบัตินี้ได้ตอนที่เมทริก A กับ B เนี่ยคูณกันเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นการบวกนะฮะถ้ามันเป็นการบวกเช่นdet A บวก B ล่ะ
ถามว่ามันจะแยกเป็น det A บวก det B ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ครับก็เมื่อกี้ครูก็พิสูจน์ให้ดูแล้วว่ามันไม่เท่าใช่ไหมฮะฉะนั้นในทางการพิสูจน์ก็ทำไปแต่ถ้าเราจำตรงนี้ได้เลยเราไม่ต้องพิสูจน์เพราะว่าอะไรฮะเดทของผลคูณกระจายเป็นผลคูณของเดทได้แต่เดทของผลบวกกระจายเป็นผลบวกของเดทไม่ได้ถ้าเราจำคุณสมบัติได้เราตอบทันทีคอควายผิดเห็นไหมการจำคุณสมบัติมันช่วยให้ทำข้อสอบได้เร็วขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นขอไข่ถูกคอควายผิดต่อมาครับกอไก่ล่ะกอไก่นี่คือตัวยุ่งเลยฮะเพราะว่าต้องใช้คุณสมบัติอื่นๆมาดูนะฮะมาดูนะมันจะมีคุณสมบัติ2ข้อที่เราต้องใช้นะครับมาดูข้อนี้ก่อนดูข้อ4นะฮะดูข้อ4นะเขาบอกว่าถ้าเมตริก B เนี่ยได้จากการสลับแถว2แถวนี่นะจากการสลับแถว2แถวหรือสลับหลัก2หลักก็ได้นะฮะถ้าเกิดจากการสลับเนี่ยเมตริกตัวใหม่เนี่ยจะเท่ากับลบของเมตริกตัวเดิมเห็นไหมฮะไอ้เจ้าการสลับแถวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนฮะมันอยู่ตรงเมตริก A กับ B เมื่อกี้จำได้ปะมันอยู่ตรงเมตริก A กับ B ที่เขาบอกว่าเนี่ยเมตริก B เนี่ยได้จากการสลับแถวเห็นไหมฮะที่ครูก๊อฟทำให้ดูเมื่อกี้มันคือการสลับแถวนะเนี่ยสลับกันเห็นไหมครับฉะนั้นไอตอนที่สลับเนี่ยตรงนี้นะตอนที่สลับเนี่ยเดทของ B เนี่ยมันจะเป็นลบของเดท A ละใช่ไหมฮะจะเท่ากับลบของตัวเดิมโอเคนะนี่คือคุณสมบัติข้อหนึ่งนะครับตามด้วยอีกข้อหนึ่งฮะอีกข้อหนึ่งคืออะไรตัวนี้ครับคุณสมบัติข้อที่7ข้อสุดท้ายแล้วนะถ้าคูณสมาชิกทุกตัวด้วย c นะเอาค่าคงที่คูณเข้าไปเช่นเอา3คูณแถวใดแถวหนึ่งนะคูณแถวใดแถวหนึ่งหรือหลักใดหลักหนึ่งถ้าครูก๊อฟคูณเข้าไปทั้งแถวเนี่ยผลปรากฏว่าค่าเดทอันใหม่มันจะมี c เข้าไปคูณเดทตัวเดิมทันไหมฉะนั้นเขาทำอะไรไปบ้างฮะไอ้เจ้าเมตริก B เนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างเขาทั้งสลับแถวเขาทั้งคูณด้วย3ฉะนั้นสิ่งที่ได้ตรงนี้คืออะไรฮะเดท B เนี่ยสลับแถวแล้วเป็นลบคูณด้วย3ก็จะเป็น3เท่าของเดท A ทันไหมแต่ในข้อกอไก่เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าเดท B เท่ากับ3เดท A ซึ่งมันผิดตรงลบมันต้องมีลบด้วยตัวนี้ก็เลยผิดเข้าใจไหมเอ่ยนะข้อนี้เนี่ยถ้าเราใช้วิธีการจำคุณสมบัติมาแล้วเอามาตอบมันจะเร็วนะฮะก็ยกมาให้ดูตัดมาเลยจริงๆครูก๊อฟจะพิมพ์ใหม่ก็ได้แต่ว่าตัดจากหนังสือเรียนมาให้ดูเลยเพื่อให้น้องๆเห็นว่าเนื้อหาใจความสำคัญที่ออกข้อสอบเนี่ยมาจากหนังสือเรียนเห็นไหมมันมาจากหนังสือกระทรวงเนี่ยก็ตัดมาให้ดูอย่างนี้เลยรวมทั้งทฤษฎีตรงนี้ด้วยนะครับแล้วมันยังมีอีกทฤษฎีหนึ่งด้วยเรื่องของ det adjoint นะฮะซึ่งน้องๆต้องไปอ่านดูในหนังสือเรียนเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยถ้าเราจำคุณสมบัติไม่ได้น้องๆก็ต้องเผชิญความยุ่งยากบุกป่าฝ่าดงแบบที่เมื่อกี้ครูก๊อฟทำแต่ถ้าน้องจำคุณสมบัติได้มันก็ตอบได้อยู่ใน3นาทีแน่นอนนะฮะข้อนี้นะสรุปก็คือข้อนี้ทดสอบเรื่องความจำล้วนๆเลยนะครับถ้าเราจำคุณสมบัติของ determinant ได้ตอบคำถามกขอคอได้เร็วๆไม่ต้องใส่เลขไม่ต้องทดสอบนะฮะแค่สังเกตว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วมาแมทช์กับคุณสมบัติแค่นี้น้องๆก็จะรู้ว่ากขอคอข้อใดถูกข้อใดผิดนะฮะเอาละข้อนี้ก็ชี้ให้ดูว่าการคิดเองมันยุ่งยากการจำทฤษฎีมันง่ายก็ต้องไปอ่านในหนังสือเรียนหนังสือกระทรวงสสวทนั่นแหละนะครับลองพยายามฝืนดูอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจมันได้บ้างไม่ได้บ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับตอนครูก๊อฟอ่านรอบแรกครูก๊อฟก็แทบจะปาทิ้งเหมือนกันแต่ก็ฝืนอ่านไปเรื่อยๆก็มันเข้าใจขึ้นเรื่อยๆนะครับค่อยๆทำอย่างมีสมาธิโอเคนะสงสัยอะไรยังไงก็ถามเข้ามาได้นะครับเอาละข้อนี้ข้อ16ตอบช้อยที่1นะครับข้อขอไข่ถูกเพียงข้อเดียวโอ
เคนะฮะแล้วเดี๋ยวไปดูข้ออื่นๆกันต่อนะสำหรับข้อนี้จบแล้วครับสวัสดีครับ